đó,ดูดิมีตั้งหลายถุงแล้วมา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 แล้วหนูเป็นอะไรหนูเป็นอะไรเขาสนิทเขา明日来るね今日ダメよねไม่ไปลูกไม่ไปไม่ไปไม่ไปไปกลับบ้านนะเข้ามาในนี้มาแล้วไปมันนี่มาลูกไม่ไปไม่ไปมันนี่มาแล้วかわいいかっこいいからดู